วัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับรายการ BDMS Wellness Club กับผมหมอแอมนะครับเรากลับมาในอาทิตย์นี้กับตอนที่2ของโรคอ้วนนะครับวันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าอะไรคือต้นเหตุต่างๆของการก่อโรคอ้วนใช่ไหมครับโรคอ้วนเนี่ยไม่ได้ลอยมาจากฟากฟ้าแล้วหล่นลงมานะครับมนุษย์เราเกิดมาเนี่ยช่วงเด็กๆเราอ้วนได้นะครับและพอเราเริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยเราก็ดึงพลังงานไปใช้แล้วเราก็กลายเป็นวัยรุ่นช่วงวัยรุ่นเนี่ยถ้าไม่ได้ทานเยอะจริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยอ้วนหรอกครับเพราะว่าฮอร์โมนเพศเยอะเผาผลาญเยอะนะครับพออายุมากขึ้นเกิน18เกิน19เกิน20 25 28 30เป็นไงฮะมักจะนะบางคนไม่อ้วนแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคุมน้ำหนักได้ยากกว่าเดิมเป็นเพราะอะไรครับหมอแอมเป็นเพราะอะไรครับหมอแอมมีหลายสาเหตุนะครับมีหลายสาเหตุปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคอ้วนเนี่ยเหมือนที่หมอบอกแหละครับเขาเป็นวงจรบางคนก็เข้าตรงนี้ของวงจรบางคนก็เข้าตรงนี้ของวงจรแสดงว่าผลลัพธ์คือโรคอ้วนแต่ต้นเหตุอาจจะต่างกันบางคนเครียดแล้วกินบางคนออกกำลังน้อยแล้วกินบางคนนอนหลับไม่ดีแล้วกินบางคนเป็นโรคของต่อมไร้ท่อแล้วกินบางคนเป็นพันธุกรรมก็มีนะครับเรามาไล่ทีละข้อนะครับไม่ได้แปลว่าคุณผู้ชมจะต้องอยู่ทุกข้อนะครับบางคนมีข้อเดียวบางคนมีหลายข้อนะครับข้อที่1ครับเป็นต้นกำเนิดหรือสาเหตุหลักสำคัญที่หมออยากจะให้จำให้ดีท่องให้ดีเพราะนั่นแหละครับคือประสบการณ์ที่หมอเจอว่าต้นกำเนิดของโรคอ้วนหลายๆคนเนี่ยเกิดจากการนอนสำคัญอย่างไรนะครับการนอนเนี่ยคือช่วงเวลาที่มนุษย์เราเนี่ยพักผ่อนเมื่อเราพักผ่อนไม่ได้แปลว่าทั้งตัวพักผ่อนนะฮะเขาจะมีกะกลางคืนออกมาทำหน้าที่เผาผลาญไขมันหรือที่เรียกว่า lipid oxidation นะครับเพราะฉะนั้นขบวนการเหล่านี้ครับเวลาคนเราหลับนะครับก็จะหลั่งฮอร์โมนนะครับมีหลายตัวเลยนะฮะพอเราเริ่มง่วงเราหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินมาทำให้เราง่วงขึ้นให้เราหลับแล้วเราหลับลึกพอเราหลับลึกปุ๊บหลั่งฮอร์โมน growth ฮอร์โมนออกมาเผาผลาญชะลอวัยชะลอความแก่นะครับไปจนถึงการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลในวันต่อไปให้เราตื่นมาแล้วพร้อมรบพร้อมสู้กับวันต่อไปหลั่งฮอร์โมนความอิ่มฮอร์โมนความหิวเกิดอะไรเยอะมากในร่างกายเราตอนเราหลับนะครับเวลาเรานอนหลับไม่ดีครับหลับไม่ดีเป็นไงคะหมอแอมนอนหลับไม่ถึง8ชั่วโมงต่อวันนะครับการจะสู้กับโรคอ้วนนะครับมาแล้วนะเคล็ดลับนะครับต้องนอนหลับให้พอเพียงนะครับอย่างน้อย8ชั่วโมงต่อวัน9ชั่วโมงต่อวันและนอนก่อน4 ทุ่มเมื่อไหร่นอนก่อน4 ทุ่มถ้าใครมีเครื่องวัดนะวัดการหลับลึกเนี่ยต้องมีหลับลึกประมาณ 15-20% โอเคเนาะนอนก่อน4 ทุ่มอย่างช้า4 ทุ่มครึ่งหลับให้ได้8ชั่วโมงอย่างน้อยให้มีหลับลึก 15-20% นะครับร่างกายนี้จะหลั่งฮอร์โมนเมลาโทนินได้ดีฮอร์โมนหลับลึกได้ดีโกรทฮอร์โมนได้ดีภูมิต้านทานจะเยอะการต่อต้านเชื้อไวรัสจะดีตื่นมาตอนเช้าเลปตินหรือฮอร์โมนอิ่มจะเหมาะสมพอเราอิ่มเหมาะสมเราก็ไม่หิวจนเกินเลยนะครับเราก็จะกินปกติมีการวิจัยไว้ครับว่ามนุษย์เราเนี่ยที่นอนน้อยกว่า5ชั่วโมงต่อวันติดต่อกัน5วันเนี่ยจะทานเยอะขึ้น300กิโลแคลอรี่ต่อวันเยอะนะครับใช่ไหมฮะแสดงว่าหลายคนที่ประมาทเรื่องการนอนไปและทำไมลดน้ำหนักยังไงก็ไม่ผอมนี่แหละครับการนอนสำคัญถ้านอนดีวันรุ่งขึ้นไม่ต้องชดใช้กรรมถ้าวันนี้นอนไม่ดีนอนดึกดูหนังดูละครดูซีรีส์เยอะเสร็จเลยนะครับวันรุ่งขึ้นก็จะกินแต่ของที่แก้เครียดแล้วครับของเค็มของมันของหวานจังก์ฟู้ดแล้วก็เริ่มวัฏจักรโรคอ้วนข้อที่2ครับการออกกำลังกายนะครับการออกกำลังกายเนี่ยหมอเคยสอนหลายตอนว่าไม่ต้องออกเยอะแล้วครับออกทีๆออกสม่ำเสมอนะครับออกกำลังกายให้ได้30นาทีต่อวันอย่างน้อย5วันต่อสัปดาห์ถ้าใครออกไม่ได้ในยุคกักตัวหรือเก็บตัวออกกำลังที่บ้านนะครับเปิดดูในอินเทอร์เน็ตออกกำลังกายปัดกวาดเช็ดถูเดินให้ได้19,000ต่อวันปั่นจักรยานอยู่กับที่ได้หมดแล้วแต่เลยนะครับทำสวนนะครับตัดต้นไม้นี่คือข้อที่2ข้อที่3ครับคือบางคนเป็นโรคอ้วนจากความผิดปกติภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นต่อมไร้ท่อต่างๆคือต่อมไทรอยด์นะครับต่อมหมวกไตตับอ่อนตับนะครับอันนี้ต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเพื่อจะหาว่าตัวไหนหรือหัวเผาทั้งหลายในร่างกายเนี่ยทำงานไม่ดีถ้าทำงานไม่ดีก็ต้องแก้ไขอันนี้บางครั้งเรียกว่าเป็นโรคนะครับข้อที่4ครับการทานดี
นะครับการทานดีเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับการทานไม่ดีใช่ไหมครับหวานเป็นลมขมเป็นยาการทานนะครับจดเลยนะครับ1 จานแบ่งครึ่งหนึ่งต้องเป็นผักเป็นไฟเบอร์นะครับอีก1/4เป็นแป้งนะครับจะเป็นข้าวกล้องจะเป็นก๋วยเตี๋ยวอนุญาต1 ใน 4อีก1 ใน 4เป็นโปรตีนนะครับถ้าใจยังไม่แข็งเป็นโปรตีนต่างๆได้แต่1 ใน 4นะถ้าใจเริ่มแข็งแล้วให้เหลือแต่ปลากับถั่วและธัญพืชนะครับถ้าทานอย่างนี้ได้ผอมแน่นอนและคุณภาพชีวิตดีด้วยตรงกันข้ามนะครับของหวานเกินของมันเกินของเค็มเกินของไม่ดีจังก์ฟู้ดต่างๆนะครับชาไข่มุกน้ำอัดลมน้ำผลไม้การกินเหล้าต้องระวังนะครับการกินขาหมูทุกวันอาหารทะเลทุกวันอาหารนี่ไม่แย่นะครับขึ้นอยู่กับว่าเรากินเยอะแค่ไหนถ้าเยอะไปไม่ดีน้อยไปไม่ได้ผลนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายครับความเครียดนะครับไปผูกกับเรื่องการนอนเนาะก่อนจะจบอาทิตย์นี้นะครับถ้าเครียดมากคิดเยอะซึมเศร้าย้ำคิดย้ำทำย่อมไม่เกิดประโยชน์กับการลดน้ำหนักแน่เราต้องคิดบวกปล่อยวางนะครับทำบุญเยอะๆนั่งสมาธิครึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะครับปิดมือถือปิดทีวี2 ชั่วโมงก่อนนอนไม่รับรู้ข่าวสารนั่งนิ่งๆเดินจงกรมก็ได้นั่งสมาธิก็ได้นะครับนี่คือเคล็ดลับครับในการที่เราจะเดินหน้าคุยกับร่างกายเรานะครับให้รางวัลตัวเขาเพื่อต่อสู้กับโรคอ้วนที่เกิดมาจากจิตใจเราก็ตามร่างกายเราก็ตามได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเพิ่มเติมอีก1 อย่างบางครั้งปัจจุบันมีการวิจัยเรื่องพันธุกรรมกับโรคอ้วนไว้ด้วยนะครับเช่นพันธุกรรมตัว FTO หรือว่ายีนผิดปกติอันนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์นะครับงั้นอาทิตย์นี้หมอขอจบเคล็ดลับไว้เท่านี้นะครับและเดี๋ยวเรามาต่อกันในตอนหน้าๆนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านนะครับทานอย่างมีสตินะครับแล้วเราจะมีสุขภาพที่ดีไปด้วยกันขอบคุณครับ